วันนี้ศาลมีนัดหมายให้ผู้ฟ้องคดีอาญาต่อการกระทำความผิดนะคะของการเสียชีวิตของอิหมัมยะผากาเซงนะคะซึ่งเป็นกลุ่มญาติเนี่ยมานัดฟังคำสั่งว่าการที่ญาติจะฟ้องเองเนี่ยศาลจะรับฟ้องหรือไม่นะคะ Dan untuk kita mari ini mari dengan keputusan hak sah ini kita nak tahu buku kita duk belawai dah mari tu kita hadu dah mari tu lagu mana untuk hari ni nak dengar keputusan buku mati ayah kena tahan ambil ayah tu ayah mati lekar tu kita lawai nak jalan buku tu dalam hane orang tu salah satunya kita hadu juga bukan kat apa resah itu sedadu pegawai polis pasal dia ni dia igat kita dia pergi talangkau kita lepas dia pergi kurung ambil kereta dadu tu pergi kurung kita tu kita hadu juga dia lepas tu tahan hak jadi 5 orang tahan tu hak wak dera ayah kita tu 5 orang semua แล้วก็วันนี้ศาลมีคำสั่งนะคะอยู่2ส่วนด้วยกันก็คือคำสั่งที่1ก็คือว่าศาลยกฟ้องก็คือยกฟ้องของส่วนที่จำเลยที่6ซึ่งเป็นพนักงานตำรวจที่ทางทนายฝ่ายผู้ฟ้องเนี่ยได้ฟ้องว่าตำรวจนะคะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดจนเป็นสาเหตุให้มีการเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมตัวนะคะก็ยกฟ้องก็เท่ากับว่าตำรวจเนี่ยไม่มีส่วนกระทำความผิดนะคะแต่ทางทนายความที่เขียนคำร้องหรือเขียนคำฟ้องไปเนี่ยมีความเห็นว่าบทบาทของตำรวจนะคะตั้งแต่การจับกุมการนำตัวไปแถลงข่าวแล้วก็นำตัวกลับมาที่ชก39นะคะจนกระทั่งอนุญาตให้ทางทหารใช้รถบรรทุกเนี่ยในการควบคุมตัวเป็นระยะเวลา2 วันและเป็นเหตุให้มีการเสียชีวิตเนี่ยตำรวจน่าจะมีส่วนรับผิดชอบในการกระทำความผิดนั้นด้วยซึ่งศาลก็ไม่ได้เห็นพ้องนะคะก็เลยยกฟ้องไปก็เท่ากับว่าตอนนี้ผู้ที่อาจจะมีส่วนในการกระทำความผิดก็เพียงจำเลยที่1 ถึง 5ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทหารทั้งหมดนะคะเดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึงก็คือว่าในคำสั่งของศาลเนี่ยก็ได้พูดไว้ด้วยว่าแม้ว่าการกระทำของตำรวจเนี่ยจะมีความผิดในฐานละเมิดรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งมันมีมาตรา39ซึ่งระบุถึงเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องให้มีในรายละเอียดเดี๋ยวคงต้องถามทางทนายความนะคะแต่ว่าก็มีคำสั่งว่าเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญแต่เนื่องจากว่าการละเมิดตรงนั้นมันไม่มีคำสั่งหรือไม่มีข้อกฎหมายที่ระบุความผิดก็เลยเป็นผลให้ทางศาลระบุในคำสั่งนะคะที่อ่านว่าไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิดนะคะส่วนในจำเลยที่1 ถึง 5เนี่ยเนื่องจากเป็นพนักงานทหารเป็นเจ้าหน้าที่ทหารทั้งหมดนะคะโดยกฎหมายไทยแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นคดีที่อยู่ในการพิจารณาคดีของศาลทหาร dari tukang tangga mula-mula tukang tangga mari tu penuh-penuh rapanya hari ni agaknya putus hakim tu agaknya boleh jadi keadilan lah boleh jadi kenyataan lah kita ada cita-cita atau semua apa tu agaknya dadu pun salah juga tapi cita-cita di sininya mari dengan agak-agaknya bukan hak supaya kita harap-harap dak harap pada ke kata tak itu sudah dah lah ya tu kata dadu tu salah lah bermari ini ya atas dadu tak salah pasal kita tak pasti pasal ya kata ya dadu tak salah dia tak pasti jadi pasal hati tu pasal panah nak murih gak lah hati tu pasal tak kata masa puasa asal kita ni masa tak puas hati lah tak puas hati terhadap apa keputusan tu masa tak puas hati lah tak putus asah hakim tuเราก็คิดว่าศาลประชาชนหรือศาลทางพลเรือนเนี่ยน่าจะเป็นที่พึ่งในการปกป้องคุ้มครองสิทธิของประชาชนได้มากกว่าแต่ก็มามีคำสั่งวันนี้ก็ทำให้รู้สึกท้อแท้นิดหน่อยว่าประชาชนได้รับผลกระทบนะคะถึงขนาดเสียชีวิตในการควบคุมตัวแล้วก็เป็นคดีแรกๆที่ญาตินะคะต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมศาลเองก็กลับยกฟ้องแล้วก็ไม่รับฟ้องนะคะซึ่งจะต้องให้ประชาชนออกไปดิ้นรนหาความยุติธรรมในที่อื่นซึ่งคิดว่าศาลน่าจะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดหรือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนนะคะ
Untuk seterusnya lagi tu pihak kami ni ke jalan terus deh supaya nak lahirnya keadilan. Selagi tak ada keadilan, kami akan terus jalan terus ke lagi. Baik mana soal kena jalan dalam hang unde lawan pada saat hang naik pada saat hang gapo semua lagi jah lagi tu deh walau pakai masa pun deh kami akan terus ke lagi.